นิยามของ Sneakerhead ในความคิดของผมมันคือคนที่ชื่นชอบและคลั่งไคล้ในรองเท้าซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีรองเท้าเป็นร้อยๆเป็นพันๆคู่ไม่จำเป็นแต่สิ่งที่จำเป็นที่สุดก็คือความรู้ที่อยู่ในหัวของคุณมากกว่าคุณสามารถรู้ได้ว่ารองเท้าคู่นี้ประวัติความเป็นมาเป็นยังไงมันดีกว่าคู่นี้มันพิเศษยังไงน่ะมันเหมือนจดหมายเหตุอย่างหนึ่งเหมือนกันว่ารองเท้าคู่นี้ใครใส่เกิดเหตุการณ์อะไรบ้างความรู้เป็นสิ่งสำคัญมากกว่าจำนวนของรองเท้าว่ามีเป็นร้อยเป็นพันคู่ครับชื่อกรณเรศ นวังวราครับชื่อเล่นชื่อแชมป์นะครับตอนนี้เป็น CEO ของ Sofa Street ครับผมโซฟาสตรีทคือคนที่ชื่นชอบและหลงไหลในความเป็นสตรีทแฟชั่นการซับคัลเจอร์ของวัฒนธรรมของวัยรุ่นยุคใหม่ที่ไม่เหมือนใครไม่เหมือนฉีกกฎเกณฑ์ทุกอย่างของแฟชั่นการเป็นตัวของตัวเองการผสมผสานวัฒนธรรมหลายๆอย่างความชื่นชอบความหลงไหลในดนตรีรองเท้าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายวัฒนธรรมของคนรุ่นใหม่ในปัจจุบันครับผมตอนนั้นเราคุยกันครั้งแรกที่สร้างโซฟาคือเราเป็นคนที่ชื่นชอบในรองเท้ากันมาก่อนรองเท้าในตอนนั้นก็ประมาณ10กว่าปีที่แล้วเป็นคอมมูนิตี้เล็กๆของเมืองไทยที่ชอบในสิ่งเดียวกันก็คือรองเท้าเป็นหลักซึ่งตอนนั้นก็มีไม่มากประมาณเจอหน้ากันก็ประมาณ20-30 คนคุยกันเรื่องรองเท้าคุยกันเรื่องเสื้อผ้าขยับขยายเป็นมีเว็บไซต์หนึ่งชื่อเว็บSneaker Society ซึ่งเป็นคอมมูนิตี้ที่พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรองเท้าเป็นหลักซึ่งเราพบปะพูดคุยเจอเพื่อนสังคมใหม่สังคมหนึ่งในยุคนั้นจากเว็บไซต์นี้หลังจากนั้นก็ขยับขยายจากมันเริ่มมีเรื่องราวของเสื้อผ้าเข้ามานอกเหนือจากรองเท้าเรื่องราวของดนตรีกีฬางานอาร์ตของเล่นเราก็เลยคุยกันว่าเราวัฒนธรรมของสตรีทแวร์เนี่ยหรือซับคัลเจอร์เนี่ยมันเริ่มขยายวงมากขึ้นแล้วเริ่มมีแบบคนเข้ามาจอยมากขึ้นแล้วเราเปิดเว็บที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ที่รวบรวมซับคัลเจอร์ทุกอย่างวัฒนธรรมของสตรีทแวร์สตรีทแฟชั่นทุกอย่างเนี่ยเข้ามาไว้ด้วยกันเลยดีกว่าก็เลยคุยกันว่าโอเคเปิดเว็บไซต์ชื่อ Sofa Street ขึ้นมาซึ่งจากหัวเรือใหญ่แรกๆคือเป็นพวกรุ่นพี่ผมที่เป็นชื่อพี่เอกที่เป็นหมอนะครับแล้วก็มี3คนพี่เอกเป็นหมอพี่เกียรติตอนนี้เป็นเล่นการเมืองอยู่แล้วก็ทำงานเอกชนอยู่ซึ่ง3คนนี้เป็นหัวเรือใหญ่ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่พวกเรานับถือซึ่งเป็น3คนกลุ่มแรกๆที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันแล้วก็สมัครสมานสามัคคีกันจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็เราก็ใช้เวลาในการคิดสร้างเว็บขึ้นมาเนี่ยเริ่มคิดชื่อซึ่ง Sofa Street เนี่ยคนที่คิดชื่อคือพี่จี๊ดสมบูรณ์เมืองสนิทขวัญเป็นคนคิดชื่อแล้วก็สร้างรูปร่างเว็บขึ้นมาแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วก็พวกเรา 7-8 คนก็ช่วยกันรันระบบขึ้นมาเริ่มจากความชอบอย่างเดียวแพชชั่นอย่างเดียวเลยไม่ได้หวังผลกำไรอะไรทั้งสิ้นเริ่มจากความชอบเป็นหลักทำกันมาเรื่อยๆจนเริ่มต่างคนก็ต่างโตเรียนจบปุ๊บแยกย้ายกันไปทำงานไม่ค่อยมีเวลามาดูเว็บแล้วก็เหลือผมซึ่งได้รับมอบหมายจากรุ่นพี่ๆทั้ง3คนให้ดูแลเว็บไซต์ต่อมาจนเริ่มผมรู้จักรุ่นพี่คนหนึ่งซึ่งชื่อพี่ไกเอกศรีบุญเรืองนะครับเขาเป็นเพื่อนกับเรียวอิชิกาวะเจ้าของแบรนด์แวนคริชซึ่งตอนนั้นแวนคริชเนี่ยสนใจมาเปิดแบรนด์ในไทยซึ่งเขามีชื่อเสียงโด่งดังแบรนด์เนี้ยมีชื่อเสียงที่ญี่ปุ่นอยู่แล้วเขาอยากมาขยายตลาดในไทยเขาก็เลยมาคุยกันว่าโอเคเขามีเงินมาให้เราก้อนหนึ่งนะที่จะให้ช่วยเขาโปรโมทแบรนด์ในไทยซึ่งเงินก้อนนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าจดเป็นบริษัทดีกว่าแล้วก็รันจากตรงนั้นมาจะเป็น Sofa Street ตอนนี้ครับSofa Street ให้อะไรคือหลักๆเลยเราให้ข้อมูลข่าวสารเป็นหลักข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสตรีทแวร์สตรีทคัลเจอร์เป็นหลักใหญ่เลยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือผมอยากยกระดับมาตรฐานแบรนด์ของไทยแบรนด์รุ่นใหม่ให้มันมีพื้นที่ในการโปรโมทแบรนด์ของเด็กรุ่นใหม่หรือว่าแบรนด์ใหม่ๆที่กำลังทำกันขึ้นมาซึ่งผมอยากเป็นสื่อกลางสื่อหนึ่งในไทยที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันแบรนด์เขาให้เป็นที่รู้จักสตรีทแฟชั่นจริงๆ
มันคือผมว่ามันคืออิสระในการแต่งตัวไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครไม่จำเป็นจะต้องตามใครคุณอาจจะเอาสไตล์หนึ่งอย่างเช่นพังผสมกับสปอร์ตแวร์คุณก็จะได้อีกแนวหนึ่งที่เป็นของคุณซึ่งมันสนุกในการแต่งตัวอันนี้คือสตรีทแฟชั่นจริงๆน้องๆที่อยากเริ่มทำอะไรบางอย่างทุกคนต้องตามความฝันเหนื่อยก็ต้องทนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้อะส่วนใหญ่คนที่แพ้คือคนท้อคนไม่เอาแล้วคนไม่สู้อะเอาว่าง่ายๆถ้าคุณไม่สู้คุณก็เป็นลูเซอร์คนหนึ่งในสังคมต่อไปจะทำอะไรได้ขอแค่แบบคุณสู้คุณเชื่อมั่นไปให้ถึงสิ่งที่คุณฝันเหนื่อยก็ต้องทนครับผม